dia, boa tarde, boa noite, galerinha, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Hoje é algo que eu tô muito ansiosa pra mostrar pra vocês. Tô fazendo essa introdução depois, então, tipo, já aconteceu e eu tô muito felizinha. Mas hoje eu entrevistei as Enjoy June de The Night Love. Puta que pariu, gente, elas são perfeitas, elas são perfeitas. Eu quero guardar as duas num potinho e trazer pra minha casa. Eu quero que as duas morem comigo, eu amei as duas, ai. Queria que eu tivesse, tipo, sei lá, 3 horas pra eu ficar fazendo a entrevista com elas, porque elas são muito legais, de verdade, elas merecem muito. Então, sem mais delongas, que eu sei que vocês não querem me ver, vocês querem ver elas, então bora pra vídeo, bora, bora. Primeiro de tudo, eu tô muito ansiosa, de verdade. A série de vocês tá incrível demais. Tá cada pedacinho, tipo, eu tô amando muito. Eu tô assistindo em live e tá muito boa. E eu tô amando, então eu tô muito ansiosa. Eu tô aqui, ó, como? เขาบอกว่าก่อนอื่นนะเขาต้องขอบอกว่าเขาตื่นเต้นมากเลยบอกว่าติดตามซีรีส์ถ่ายทอดแบบติดตามถ่ายทอดสดเลยนะทุกตอนเลยแบบติดตามมาก thank you เขาบอกว่าela disse obrigada เขาบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วแบบพอจะเลยว่าสัมภาษณ์นี่แบบมือสั่นเลย น่ารักอะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ Ai, não. Ok, a primeira pergunta que eu vou lançar pra elas vai ser: quais suas expectativas pra The Night Love e qual a mensagem vocês esperam que a série passe para o público? คำถามแรกนะคะไม่รู้ว่ามีเขาได้ส่งลิงก์คำถามให้หรือยังแต่พี่จะไปให้แหละก็คือว่าคุณมีความคาดหวังตอนแรกๆที่ยังถ่ายไม่เสร็จความคาดหวังเกี่ยวกับซีรีส์ Deny Love เนี่ยมีความคาดหวังยังไงบ้างและก็อยากจะให้ส่งข้อความให้กับPublic ชาวอเมริกาใต้ชาวบราซิลอย่างเงี้ยความคาดหวังกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ใช่เรื่อง Deny Love อุ้ยจริงๆก็คาดหวังค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าด้วยนิยายพี่เขามีแฟนคลับจากนิยายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอออกมาเป็นซีรีส์แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะแบบคาดหวังเหมือนกันว่าพี่จะชอบไหมพี่เขาจะดูว่าเราตรงปกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ Então a gente tem expectativa que vai fazer sucesso bem alta porque novela é bem bom Ai, a gente tá gostando. Por enquanto aqui no Brasil tá fazendo sucesso. แปลว่าตรง แต่เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยที่ประเทศบราซิลเนี่ย successful มากๆคือประสบความสำเร็จล้นหลาม We love it, we love it. ค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนทางบราซิลนะคะแล้วก็อเมริกาใต้ว่าแบบขอบคุณมากๆจากใจขอบคุณที่ซัพพอร์ตพวกเราเพราะว่าพวกเราทุกคนรวมถึงทีมงานอย่างเงี้ยคือตั้งใจมากๆแล้วก็มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราทั้งสองคนมากค่ะไม่ว่าจะเรื่องของเป็น GL เรื่องแรกของจูนกับ Enjoy แล้วก็ในเรื่องเนี้ยมันมีการสมรสในเรื่องกันจริงๆได้เดี๋ยวเว้นให้พี่แปลบ้าง Nossa, o Brasil tá apaixonado em tudo da Tailândia. Tá, tipo, muito em peso aqui. Tá todo mundo assistindo muita coisa. Eu especialmente... เดี๋ยวจะทราบสิไป Vai traduzir. บราซิลนะอะไรมาถึงคนบราซิลชอบหมดตอนนี้คนบราซิลกำลังชอบแบบGLBL ไทยมากE meu conteúdo tá sendo inteiramente só de GL. Eu só faço GL da Tailândia. คอนเทนต์ของเขาเนี่ยทำเฉพาะ GL ของประเทศไทยคือ success มากเหมือนกัน Yeah. So Thailand มากค่ะขอบคุณจริงๆที่แบบหมายถึงว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันเปิดกว้างแล้วแบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรไปหาเขาเรียกไปถึงกันอะแบบมันคอนเนคกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Ela disse que ela quer agradecer porque nunca imaginava que ia conectar as pessoas ao redor do mundo mundial. E também nessa novela também tem parte de casamento de mulher. Sim. Foi muito legal ver que foi o primeiro que mostrou, acho que o casamento, tipo, o processo do casamento mesmo, tipo, colocando a mãozinha da Tailândia, foi legal. แล้วเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องแรกเลย GL เรื่องแรกนะที่โชว์เรื่องการสมรสเท่าเทียมผู้หญิงด้วยเขาก็ชอบมากแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ชอบธรรมดานะรักมากๆรัก Yes. เลย Wait, I don't know how to do this one. Just this. Próxima pergunta, vamos embora. Pra segunda.
o que você tem em comum com o seu personagem e o que você tem de diferente? อ่าฮะคำถามข้อที่สองนะจ๊ะถามว่ามีอะไรที่ตัวละครที่เราแสดงอ่ะเหมือนตัวเราและมีอะไรที่ตัวละครที่เราแสดงอ่ะแตกต่างจากตัวเราให้ตอบทีละคนได้ ถ้าเหมือนเข็มจีรากับ Enjoy ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นเรื่องของการแบบขี้อ้อนขี้แกล้งแล้วก็ติดสกินชิป โอเค ส่วน หยุดก่อนแป๊บหนึง หยุด เดี๋ยวมันยาวไปเดี๋ยวมันยาวไป sabe Sim, tipo, ela é toque físico, né? Toda hora tem que estar segurando, Isso. passando a mão. Sim, tá. isso Tá, ok. ต่อไปเลยจ้ะ สิ่งที่ต่างเหรอคะถ้าต่างน่าจะเป็นเรื่องของแบบตัวเข็มจีราเขาจะเป็นคนที่บวกแบบพลังบวกคิดบวกอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยเห็นมีคิดลบเลย ใช่แล้วคือเหมือนกับเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่เสียดายอดีตแล้วกันหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ซึ่งเราอะอย่างเราเป็นมนุษย์อะเราก็ยังมีความรู้สึกที่บวกบ้างลบบ้างเป็นปกตินะคะ A enjoy verdadeiro ela sempre tem positiva e negativa É o pé no chão, Sabe? pé no chão. ของจูนเหรอคะ ถ้าอะไรที่ใกล้เคียงกับแพรนารินก็น่าจะเป็นในเรื่องของความเป๊ะ อือฮึ ความเป๊ะแล้วก็ introvert อืมชื่อในละครชื่ออะไรนะไพรนาริ แพร นใช่ไหม นา คะ ริน แพรนารินโอเคแพรนาริน Ai, mais E quietinho. perfeccionista Tá, ok. aham. Posso? แล้วอะไรที่ต่างล่ะจ๊ะ ความต่างก็คือจริงๆแพรนารินเขาเนี่ยจะมีพัฒนาการของด้านอารมณ์ หมายถึงว่า เดี๋ยวก็ไปห่วงเขา เดี๋ยวก็หึง เดี๋ยวก็อารมณ์ร้าย เดี๋ยวก็ดีใจ เดี๋ยวก็น้ำตาไหล ซึ่งเราไม่ได้เป็นแบบนั้น อันนี้คือข้อแตกต่าง โอเค คือจูน E ไม่ได้ mas แบบ a- สวิง Entendi. Ela é mais tranquilinha, ela tá tranquila, com Ó. humor. อย่างนั้นจูนก็แสดงว่าจูนนี่ไม่ค่อยขี้หึงใช่ไหมเขาถาม ไม่นะคะ ไม่หึง No ไม่ค่อยตัวจูนเองอะนะไม่ค่อยขี้หึงใช่ Ela é tranquila, ela é tranquila. Tá. Ela é tranquila Ok. Próxima pergunta é: na série, a Arin é obrigada pelo seu pai a casar com a Ken pra receber sua herança. No lugar do seu personagem, o que você faria? ในคำถามข้อต่อไปนะคะ ในซีรีส์เนี่ยรินเนี่ยต้องแต่งงานเขาเรียกนะคะ คือพ่อบังคับให้แต่งงานเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กับเข็มจีรา พ่อกับเข็มใช่ เพื่อที่จะได้รับมรดกแม่นบอ แม่จ้า ถ้าสมมติเป็นตัวคุณเองเนี่ยเป็นตัวคุณเองในชีวิตจริงคุณจะทำยังไง โหจูนก็คงต่อต้านอ่ะหมาย ใช่ ถึง ไหม ว่าคือถ้าเราโดนบังคับ อืม ให้แต่งงานกับคนที่เราไม่ได้รัก เราก็คงต่อต้านแล้วก็คงเอาจริงก็อาจจะทะเลาะกับที่บ้านไปเลยก็ได้นะ อ๋อ เพราะว่า จูน จูนเชื่อว่าเหมือนยุคเนี้ยมันไม่ใช่ยุคแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนคุมถุงชนแล้วอ่ะ อื นึก ม ออกว่าก็เลยคิดว่าแบบคือเราน้อยเราต่อต้าน Ela vai Ela ia briga com a passar, família dela. ela não ia. Ela ถ้าต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก อืม ก็คงงงๆอ่ะแบบ แต่งไหมสรุปแต่งไหม ไม่แต่งนะเพราะเราไม่ได้รัก คือใดๆแล้วหนูว่ามันน่าจะจุดเริ่มต้นในมวลทุกอย่างเลยหนูว่ามันต้องเกิดจากคนสองคนที่มันคลิกกันจริงๆอะค่ะถึงที่แบบพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ไปไต่ระดับแบบ ความพัฒนาการของแบบความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆมากกว่า แต่จะให้ไปแต่งเลยอะมันก็ยังแบบงงๆอยู่ว่าแล้วเราจะรักเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Ela diz pra mim tem que estudar primeiro tem Tá. que começar tem que ter amor tudo Tem que ter basicamente amor. com amor อาโม aham E então amor. Amor is love. Tudo tem que ter amor. Então, se fosse eu, tivesse uma mulher bonita e ainda a herança pra eu ficar rica, eu ia. เขาขำตายเลยele vai Eu ia. จำมาเขาบอกว่าเขาตอบอย่างนี้นะซินดี้เขาบอกว่าอ้าวทำไมไม่เห็นแล้วอีกคนหนึ่งเขาสวยออกจากขนาดนั้น ถ้าเป็นฉันก็ตกลงไปแล้ว Eu ia. เอาความรักไม่ต้องเอาความสวยมาก่อน
que vocês fazem fora da série pra vocês se sentirem mais confortáveis uma com a outra dentro da série ก็คือการเตรียมตัวมันต้องเข้าฉากกันใช่ไหมเข้าฉากกันยังไงให้มันรู้สึกว่ามันแบบว่าสบายๆไม่เกรงมากทำยังไงต้องทำยังไงจริงๆพวกเราทั้งสองคนก่อนที่จะไปทำการแสดงอีกวันต่อไปอะค่ะเราจะมีการเวิร์กช็อปกันก่อน และเวิร์กช็อปณที่นี้คือเอาเวลาไปเลย1 วันทั้งวันเลยค่ะการเวิร์กช็อปนี้ใช่ก็เลยพอเราเวิร์กช็อปปุ๊บถามว่ามันมีการเขินกันไหมระหว่างเวิร์กช็อปอะมีแน่นอนแต่พอไปเล่นจริงๆแล้วปุ๊บมันรีแลกซ์ elas vão, tipo, pro cinema, se elas ficam saindo indo pro shopping, entendeu? Se elas têm, tipo, alguma coisa na vida, assim, que elas fazem pra ajudar. เขาบอกว่าไปเที่ยวด้วยกันไหมอย่างเช่นว่าไปดูหนังด้วยกันไหมเดินห้างด้วยกันไหมอะไรประมาณเนี้ย มีค่ะ ชีวิตจริงใช่ไหมคะ ใช้ชีวิตจริงเพื่อแบบให้มันดูเหมือนสนิทกันเร็ว คือเหมือนพูดตรงๆว่าหนู2 คนพี่จูนเอนจอยเนี้ยเราเคยทำงานด้วยกันมา ตอนรายการ Sobby Cupcake อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็จะสนิทกันเหมือนการมาเล่นซีรีส์ลินไม่มีวันรักเหมือนมันเป็นการมาเคาะสนิทมากกว่า เพราะว่ามันก็จะมีช่วงเวลาที่เราห่างกันไปแล้วเราก็ได้กลับมาเจอกัน ก็ต้องมาเคาะสนิทกั จู น นกับเอ็นจอยเคยทำงานร่วมกันก่อนหน้านี้ประมาณ10 ปี อืม แล้วก็ 10 หาย ปี ไปใช่หายไปช่วงหนึงหายไป4 ปีค่ะ Já que se conhece, já é mais de boa. É só chegar e gravar e tá tranquilo. เขาบอกอย่างนั้นก็ไม่ต้องมีการปรับพฤติกรรมอะไรเลย ก็รู้จักกันมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ ก็จริงๆเหมือนเราต้องมาเวิร์กช็อปอะคือสำคัญสุดค่ะเพราะว่า ได้ เราต้องมาเรียนรู้ตัวละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าซึ่งตัวละครกับเรามันต้องมาหาตัวตรงกลาง โอเค เราก็ต้องมาทำความสัมพันธ์ทำกันบ้านอะไรอย่างเงี้ยกับความสัมพันธ์ É, pra entrar no personagem, né? Isso, workshop é o mais importante. Ela Tá. disse. Legal, legal, legal. เขา Então, บอกดีมากเยี่ยมมาก legal. Vamos agora então pra sexta, que é a minha pergunta favorita de fazer. Eu amo. Qual sua definição de amor e como isso reflete no seu personagem? เขาบอกว่าความหมายของคำว่ารัก แล้วก็มันมีเขาเรียกอะไรการตีความหมายความว่ารักในตัวบทละครเนี่ย อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าคุณคิดเห็นยังไง ว่าความรักที่คุณกลั่นกรองออกมาเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย โห มันได้ความคิดเป็นยังไงบ้าง É uma pra pensar. ถ้าในความรักของเรื่องนี้เหรอคะ มันน่าจะเป็นในเรื่องของอายุที่ต่างกัน อายุที่ตัวคุณลินเขา35เราเด็ก23ซึ่งเวลาที่มันมีอายุที่ต่างกันนะคะมันต้องหาตรงกลางเข้าหากันซึ่งนั่นก็คือความหนูคิดว่าน่าจะเป็นความชอบ ที่คุณลินชอบอะไร เข็มชอบอะไร คุณลินไม่ชอบอะไร คือมันเป็นความรักที่เป็นการเข้าใจกัน ในวัยที่ต่างกัน โอ ที่ เค เราต้อง เดี๋ยวพี่ไป หาจุดตรงกลาง E, tipo, então é tipo assim, ela acha o ponto, tipo, ela melhora pra outra pessoa. Isso tem Tá. que entender cada um ponto, o que ela gosta, o que ela não gosta, Tá, para conseguir indo bem, Tá, se beleza. poder para manter amor. tá, ok. ต่อไปเลยจ้า ของจูนเหรอคะ ถ้าสำหรับตัวแพรนัทลิน ความรักของแพรนัทลินมองก็คือ จริงๆสำหรับตัวแพรนัทลินเองอ่ะมันเป็นความรักที่แอบงงนะเพราะว่าจริงๆเราอ่ะเพิ่งเลิกจากแฟนเก่าไปใช่ไหมคะแล้วโดนพ่อบังคับให้มาแต่งงานกับลูกของเพื่อนพ่อที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆจูนว่ามันคือความรักที่ ถ้าเรายอมเราควรที่จะเปิดใจให้กับเขา แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีอีโก้ให้กับคนที่เรารักอะค่ะ คือถ้าคิดยังไงรู้สึกยังไง ก็แค่บอกกับคนรักเราไปตรงๆ ไม่จำเป็นต้องแบบขมวดคิ้วแบบฉันไม่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ย คือมีอะไรก็แค่บอกตรงๆ Bom, legal. Eu concordo. A comunicação eu acho que é muito necessária em qualquer relacionamento, não tem como. เขาบอกการพูดตรงๆเนี่ย คือเป็นทางออกที่ดีเลยนะสำหรับชีวิตคู่เขาเห็นด้วยมาก จริ ๆเลย งใช่ค่ะใช่ เขาบอกสิ่งเอลาคอนคอร์ด คือมีอะไรในความหมายถึงว่าความรักอ่ะจูว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ มีอะไรควรคุยควรพูดควรปรึกษากัน และหาแนวทางร่วมช่วยกันแบบทางออกอะไรเงี้ยจูว่ามันดีกว่าที่แบบว่าปล่อยให้อีกฝ่ายคิดไปคนเดียวอะไรเงี้ยใช่
Sorry, it's อะไร my แล้วเนี่ย my daughter. อะไรจริง Legal, legal, essa é boa. Desculpa, é que a minha cachorrinha ela é carente, ela tem que ficar no meu colo. เขาบอกว่าเขาต้องขอโทษด้วยนะที่หมามาสัมภาษณ์ด้วยเพราะว่าเขาแบบเป็นหมาที่แบบอยากชอบสกินชิป โอ้ย it's okay Ok, vambora. Próxima pergunta. Eu acompanho elas no TikTok e eu reparei que a Enjoy, nos vídeos, ela é cheia de energia, ela é, tipo, extrovertida. E eu gostaria que uma descrevesse a personalidade da outra pra gente. อ่ะฮะจริงๆฉันตาม TikTok คุณอยู่นะ ฉันเห็นว่า Enjoy เนี่ย energy เยอะมากตรงข้ามกับ introvert เลยนะ เป็น extrovert เลยนะ แต่ว่าเอางี้ละกันอยากให้อีกคนหนึ่งอะบอกนิสัยของอีกคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งบอกนิสัยของอีกคนหนึ่งต่างคนต่างบอกนิสัยกันเข้าใจใช่ปะ โอเคค่ะ ได้ อ๋อของหนูเหรอ ถ้าพี่จูนเหรอ พี่จูนเป็นคนที่พี่จูนเป็นคนที่รักว้าย Então o Jun é meu amor Tá. Tá bom. Essa foi boa. Ó, a camisa 10 até na vida real, tá? พี่จูนเป็นเหมือนเป็นพี่ที่เหมือนแบบให้คำปรึกษาเราได้ดีแล้วก็เป็นคนที่เป๊ะเราเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากเอาแบบอย่างในทั้งเรื่องการออกกำลังกายของเขาแล้วก็เรื่องแบบระเบียบวินัยในการจัดสรรในวันของเขาแบบได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Nossa, meu Na sonho. tarefa, Meu sonho. então- Também quero ser ela agora. Pode falar. ต่อเลยอีกคนหนึ่งจ้ะ ของจูนเหรอคะ จ้ะ Enjoy เป็นเด็กที่มี energy มีความสดใสอะ อือฮึ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบเขาคือจูนอะชอบคนที่แบบว่าตามใจแล้วน้องก็เป็นคนแบบว่าชอบตามให้แบบตามใจเราพี่จูนอยากนี่ไหมแบบใช่เขาแบบเขาตามใจเรา Ah, que obedece, obediente. Obedece que isso e enjoy faz Ah, Entendeu? entendi. Se ela fala, tipo assim, senta, Enjoy senta. อ่าฮะ Ah, ที่สั่งให้นั่งนี่นั่งได้เลยใช่ไหม Então vambora. A próxima, galera, é: se você não fosse atriz, qual outra profissão você seria? Você seguiria? เขาคนถามทั้งสองคนเลยนะว่า ถ้าไม่เป็นนักแสดงเนี่ยจะเป็นอะไร โอ้ยแม่ขา หนูอยากเป็นแม่ค้า Vendedora? Que coisa dela ขายอะไรจ๊ะแม่ค้าขายอะไรจ๊ะ หนูชอบขายทุกอย่างเลย อ๋อ แบบ ออนไลน์ ใช่ค่ะ แล้วก็ชอบถ้าหนูอะเคยทำแบรนด์เสื้อผ้ามาก่อน อ๋อ เมื่อก่อนเราทำแบรนด์เสื้อผ้าแต่ว่าเราต้องหยุดไป เพราะว่าเราช่วงนั้นเราเรียนหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูทำตั้งแต่ปี 1 อืม แล้วเราต้องมาหยุดตอนปี 2 เกือบปี 3 เพราะว่าเราเรียนหนัก roupa Roupa. sabe Ó, aham, que legal. Então- Tipo, marca de roupa, né? isso e ela vendeu online Ó, legal, vendendo no TikTok. Que a gente vê que na Tailândia é famoso vendendo no ก็ TikTok. ถามว่าขายใน TikTok ไหมล่ะขายใน TikTok ไหมล่ะ เขาจะอุดหนุนหนูไหมอะ você vai comprar Eu compro, eu compro, eu compro. Eu compro 10, 10. 10 ตัวเลย E a June? น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะต่อเลยจ้ะ พี่จูนอยากเป็ ข น องจูนเหรอคะ ถ้าไม่ได้ทำตรงนี้จูนคิดว่าจูนน่าจะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านความงาม Ó, mas ela tem esse estilão de ser, tipo, a dona, a chefe que chega lá e você combinaria. เขาบอกว่าคุณนี่หน้าแบบเป็นเหมือนแบบเจ้าของธุรกิจที่แบบว่าจะเคร่งครัดเข้าใจไหมเหมือนแบบเป็นลูกน้องต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย Graças a Deus que elas são atrizes, que eu tô amando ver elas nas telinhas. เขาบอกยังดีนะได้มาเป็นนักแสดงก่อน Vocês podem compartilhar um fato sobre vocês que os fãs gostariam de saber, algo que elas nunca disseram antes. A gente quer coisa nova. อยากจะได้ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่บราซิลก็รู้จักคุณอะเยอะแล้วในแต่อยากจะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครรู้เลยเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับตัวคุณสัก1-2 เรื่อง แบบขอความจริงหนึ่งอย่างเช่นไม่มีใครรู้เลยนะ Elas pensando. ความจริง จริงเหรอความ ที่ไม่มีใคร จง รู้เลย
ไม่ค่อยบอกใครไม่มีใครรู้ หนูชอบหนูนอนเยอะ Nossa, eu gosto de dormir também. เขาก็ชอบนอนเหมือนกัน Yeah. มีอีกไหมหนึ่งเรื่อง ถ้าอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่มีใครรู้เลย อืม จูนเป็นคนที่ขี้เกียจสระผมมาก Tá, eu entendo. Dá pra entender que cansa a mão, cansa o braço. เขาบอกว่าฉันเข้าใจมันน่าจะต้องขี้เกียจยกมือขึ้นไปสระหรือไง Yeah. เพราะฉะนั้นต้องมีคนสั่งให้ ปุ้ยสุดที่tem alguém para lá para É, vai ter que ser enjoy aí, ó. Já tá na mão já, เขาบอก ué. enjoy ได้ช่วยได้ไหม enjoy ช่วยได้ไหม ได้ จูชอบกินอาหารคลีนที่เสีย จูนก็ส ใช่ จี คือเป็นคนที่ชอบแบบว่าสั่งอาหารคลีนมาใช่ไหมคะ อีกวันหนึ่งแล้วก็ชอบสั่งเผื่ออีกวันหนึ่งแล้วพอไปกินอีกวันหนึ่งอ่ะมันเสียแล้ว Ah, ela compra muito mais do que consegue comer, o olho vê mais e aí estraga. เขาบอกว่าเขาบอกพูดง่ายๆว่ากินด้วยตาใช่ไหมคืออยากซื้อมาตุนไว้ Então, vamos embora pra The Night Love já é hit aqui no Brasil, já é sucesso. E o que elas gostariam de dizer para os fãs brasileiros? ฝากข้อความถึงแฟนชาวบราซิลหน่อยจ้ะ บ๊อกบ๊อกก็ฝากขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ชอบเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณที่ซัพพอร์ตทุกอย่างเลย แล้วก็ขอบคุณที่รักในตัว Enjoy กับจูนตัวแบบที่ไม่ใช่เสียแบบรักที่เป็นแบบที่เป็นเราจริงๆค่ะ A gente aqui já ama elas, todo mundo já tá assim, vamos seguir elas no Instagram, no TikTok, é pra elas postarem bastante coisa que as brasileiras estão querendo comentar em tudo. เขาบอกว่าคุณรู้สึกไหมว่าคนบราซิลเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากในไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ Instagram Ela sentiu que muito mesmo Então, posta bastante que a gente gosta เขาบอก muito. โพสต์ เรา เขาบอกว่าให้โพสต์เยอะๆได้ไหมอะโพสต์เยอะๆอยากดูเยอะ โอเคได้ค่ะ ๆ Sim ela vai postar muito É, fala que é pra elas virem pro Brasil, que a gente já tá esperando que a gente já quer elas aqui com solo brasileiro. เขาบอกวันไหนมาประเทศบอกว่ามาบราซิลนี่นะ พวกเรารออยู่แฟนคลับรออยู่เยอะมาก ว้าว Por favor, por favor. ไว้เจอกันเร็วๆนี้ อาจจะเร็วๆนี้ค่ะ em breve em breve Por ela vai vir favor. Nossa senhora, por favor. please Você é a primeira da fila. เขาบอกฉันจะไปยืนอยู่คนแรกเลย ตรงแถวอะ Kopunaha. Ah, I only. Eto. Wait. Swadiha, Chanchu Sindiha, Chanayu Isipsi, Maja Prate Bazioha. ว้าว That's all. เก่ง parabéns พูดสิ parabéns Obrigada. ระเบน Yeah. It was good. แบบเก่งจังเลย parabéns Parabéns! Yeah! Ok, agora pros finalzinhos, se elas podem me ensinar alguma frase em tailandês. Fala pra elas que eu sei eu te amo, que é Chandrakon. Chandrakon. E é เขา só บอก também. ว่าอยากมีแบบคำภาษาไทยคำไหนที่แบบว่าสอนให้เขาไหมเดี๋ยวเขาจะไปพูดในแฟนมีตติ้งสอนคำภาษาไทยหน่อยสิแต่ไม่เอาฉันรักคุณนะพูดไปแล้ว รินไม่มีวันรัก Oh my god. อ่า Rin mai. ไม่มี Rin mai mi. วัน Ri mai min one. รัก Rin mai min one. Gra. อี Min rai. Wait, no my god. ริน Min. อะไรเก่งพูดว่าไงนะคะพี่ parabéns Para. Wait, I forgot. significado rin nunca vai amar nunca vai amar Oh, Rin. ริน ไม่ ไม่มี Rin mai mi. วัน Min mairi one rak. Yeah, no? separa em três rin ไม่ Rin. มี ริ วัน นรัก Rin mai mi ไม่ one มี rak. วันรักอี Eu quero saber se elas podem falar eu te amo Brasil, vocês são os piteuzinhos. เดี๋ยวเขาจะสอนนะ เดี๋ยวเขาจะสอนคำหนึ่งนะว่าฉันน่ะรักประเทศไทยอย่างฉันน่ะรักประเทศบราซิล พวกคุณคือแบบสิ่งที่ดีให้กับฉันอะไรประมาณเนี้ย
ให้แฟนบราซิลก็คือเดี๋ยวเขาจะสอนเป็นภาษาโปรตุเกสโอเคไหมแล้วเราพูดตามนะpode falar Eu te amo, Brasil. Eu te amo, Brasil. Yes. Vocês Vocês são são uns pitelzinhos. os peuzinhos. Pitelzinhos. Peuzinhos. Yes, yes. She got it. Yeah. It's like I love you. Chan Rakun Brasil. I don't know. Yeah. I love you Brazil It's Chan Rakun. Yeah. The other é vocês são like cuties. É uma gíria brasileira que a galera bem velha usa pra chamar as pessoas de tipo assim fofinhas. ก็คือคำนี้นะมันเป็นคำที่เป็นแสลงที่เกิดขึ้นมาใหม่เป็นคำว่าน่ารักเข้าใจยังก็คือว่าโอ้ขอบคุณมากนะชาวบราซิลพวกคุณน่ารักกันมากอะไรประมาณเนี้ย แต่คำยาวอยู่นะคะเมื่อกี้เนี่ย ยาว porque total grandes frases ela diz Ah, mas a tailandês é mais difícil. เขาบอกจะภาษาไทยยากกว่าจะมาบ่นทำไม Mas aí น่ารักอ่ะ มีแบบเสียงขึ้นเสียงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ tem entonação também português ela vai aqui no é porque a gente fala com o som do nariz. มันต้องเสียงมันต้องขึ้นจมูก Yeah. นาสิกSo it's like são ต้องขึ้นจมูก yeah. So são uns yeah. São Uns são yeah. Uns yes. Pitelzinhos. Peuzinhos. Peuzinhos. She got it. June got it. Brasileira, metade brasileira. เขาบอกเป็นคนบราซิลแล้ว Muito obrigada de verdade pelo tempo de vocês. Eu amei, vocês são incríveis, de verdade. Eu amo a vibe de vocês. Vocês duas merecem demais o sucesso. E eu espero que vocês venham pro Brasil logo. E muito obrigada pelo seu tempo. ขอบคุณมากสำหรับที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์คุณเป็นแบบไว้เป็นแบบเขาบอกคุณเป็นไว้ที่ดีมากแบบเป็นแบบคลื่นเขาเรียกพลังงานที่ดีมากส่งมาถึงฉันเป็นคู่ที่เหมาะสมมากฉันหวังว่าซีรีส์ของคุณไม่ว่าจะเรื่องไหนต่อจากนี้วันนี้ขอให้ประสบความสำเร็จให้มาดังมาถึงบราซิลแล้วก็ขอให้ได้มาบราซิลซักเซสมาเจอแฟนคลับเยอะๆ ค่ะก็ขอบคุณเหมือนกันนะคะที่ซัพพอร์ตพวกเราหวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวพวกเราที่บราซิลด้วยนะคะ Por favor. Com certeza. Por favor. Vai ver. A gente precisa. เขาบอกฉัน I need it คือแบบอยากเจอแล้ว Yeah. ได้ค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสวัสดี Tchau. Kopunaha. เช้า Kopunaha. Chan Rak Enjoy June. Bye, thank you. สวัสดีค่ะ Obrigada. Obrigada, Yuko. Tchau. Gente, sigam a Yuko na rede social dela também, viu? Só dia.